มหานครที่มีนักสะสมและมีรถในตำนานติดอันดับ1 ใน 5ของโลกนั่นคือประเทศไทยและช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดย C-Tech เครื่องชาร์จแบตเตอรี่อัจฉริยะจากประเทศสวีเดนกราสุริตสุดยอดเทคโนโลยีสีพ่นซ่อมรถยนต์จากประเทศเยอรมนีครับสปีดการาจสถานที่รับฝากรถมอเตอร์ไซค์และเซอร์วิสครบวงจรทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ติดต่อ 0818132393 และ 0906643343 ข้อดีของรถโฟล์คเนี่ยมันก็เล่นไม่มีวันจบเหมือนกันนะ ใช่ครับ มันก็เปลี่ยนไป ของเล่นมันเยอะจริงๆนะตั้งต้นมาให้ถูกแต่จริงๆแล้วสุดท้าย ถ้าคนยิ่งลึกกับมันลงไปก็ไม่ถูกแล้ว ใช่ครับ มันก็ต้องเริ่มจากพื้นฐานให้ดีด้วย 91กะรัตก็รับเซอร์วิสให้หมด ครับ ทีนี้ผมอยากเห็นแบบแนวแบบหาดูยากๆนะโฟล์คเนี่ยมีคันไหนที่แบบน่าชมบ้าง ก็มี ก็ หน้า V ดับเบิลแคปก็หายากหน่อยแล้วก็แตงโมดับเบิล ไอ้นี่ก็ปีเก่านะ ใช่ อันนี้ปี 55 ใช่ อัน ไหม นี้เป็นไฟเดียวกระดกเหมือนกัน ใช่ไหม เรียกรถผมเนี่ยยังไม่ได้ทำต่อทำสีเสร็จแล้วนะ เหลือประกอบนี้หน่อย นี่คือทำมาแล้วในระดับหนึ่งแล้ว ใช่ ก็เรียกว่า 70%แหละ ใช่ เหลืออีก 30% จริงมันเสร็จแล้วพี่เหลือไปประกอบไปแหละยังไม่มีเวลาทำก็เลย นี่คือ ทำรถลูก เทีย ค้าว คูเป้ ใช่ อันนี้เป็นไอ้ เป็นนอสแบ็ก อันนั้นก็มี 911 912 T แต่จริงๆรหัสมันก็คือในรุ่นมันคือ 911 ใช่ นายวันแต่ว่ารหัสตัวถังคือ 912 ใช่ แต่บ้านเราก็จะรู้จักในนามว่าฮอนกริลตัวนี้ทีด้วยเหรอ 911 T เครื่อง 2.4 เดิมมากเลยนะคันเนี้ยนี่มันเป็นเครื่องตัวท้ายๆที่มันมาอยู่ในยุครอยต่อ 930 แล้วอะ ใช่ครับ ตัวเนี้ยมันเริ่มจะมาเป็นแบบเป็นรอยต่อ 930 อันนี้เป็นคาบิลตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นหัวฉีดไอ้เคเจ็ตอะเป็นฝักบัว มันเป็นเครื่องกึ่งว่าฉีดกึ่งคาบูเค ใช่ ระบบเคเจ็ตโทนิก ใช่ อันนี้ก็ถือว่าของแปลกนะ ใช่คันนี้ตอนแรกคันนี้รถของลูกค้าเขาเป็นชาวนาเขาบอกว่าเขาจะไปกวางนะผูกเปนอนข้างใน ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเขาให้ตีราคาขึ้นไปสูงปีเลย ปัจจุบันนี้คือมันก็คือแคมเปอร์นะ ใช่ครับ ถูกไหมปัจจุบันนี้คือจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าเป็นของฮิตในปัจ มัน จุ จะเป็น บั แบ น บเขาเรียกไฮรูป ให้รู้แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือคนไทยก็จะโหนี่มันคือแคมเปอร์แบบวิจิตรมาหลาเลยนะ ถูกไหมนี่แถมมันเจาะกระจกกันตรงนี้อีกต่างหาก ใส่ปันเกต แล้วให้แบบรับลมนะนอนดีๆคันนี้สวยนะถ้ามันเกียร์คันนี้ อันนี้ทำเกียร์ปี 1966เนี่ยทำสี อย่างผมถามเลยดิมีคนเขาบอกว่าคำมันเกียร์ไทป์1กับไทป์2หน้ามันคล้ายๆกันแล้วมันจะแยกออกได้ไงว่าอันไหนคือไทป์1ไทป์2ก็คำเกียร์เนี่ยมันจะมีทั้งหมดในไทป์หนึ่งอ่ะจะแบ่งเป็น 4 รุ่นเลยนะพี่โบ๊ทคือ 1 คือโลไลท์ ครับ ไฟหน้ามันจะห้อยๆหน่อย แล้วก็ช่องลมหน้าจะมีแค่ 2 ขีด ไฟท้ายจะเป็นเล็กๆเขาเรียกโลไลท์ถ้าเรียกง่ายๆก็1/1ส่วน1/2เนี่ยมันก็จะเป็นมีช่องลมหน้าใหญ่ละมีกริลเป็น3 ขีด ก็เหมือนไมเนอร์เชน ใช่ แล้วจริงๆการดูของมันจริงๆแล้วถ้าแบบว่าสมมติเราเห็นรถวิ่งฟาบมึงเราจะรู้ได้ไงว่าไทป์1ไทป์2 ดูไฟท้ายพี่ อย่างอันเนี้ย อันนี้ไทป์2แล้วพี่ไฟท้ายยาวแล้วเป็นไม้ข้าวสารถ้ารุ่นแรกจะเป็นไฟท้ายเหมือนคันนู้นคันสีทองนี่มันจะเป็นเม็ดกุจีเห็นนะเขาเรียกโลไลท์พี่ช่องลมหน้าจะเป็น2 ขีด ไฟท้ายจะมีขอบนี่ ใช่ ใช่ป่ะ ใช่ แต่ถ้าเป็นไทป์2ก็คือจะเป็นพลาสติก ยาว ยาว แล้วก็
ท้าย3อีก1/3มันจะเป็นไฟท้ายใหญ่ขึ้นกว่าตรงเนี้ยอีกเบอร์หนึ่งใช่มีไฟถอยมี3 สีมีขาวแดงส้มอันนี้ที่เขาเรียกว่าไฟท้ายโรงศพป่ะ ใช่ใช่ อย่างคันเนี้ยราคามันไปเท่าไหร่นะ ต้องมี ตัวเนี้ย 4 ล้านนะพี่ เนี่ยเหรอ ใช่ นี่มันรถโฟล์คสปอร์ตคันละ4 ล้านบาทก็ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมวันนี้จะมีตังค์4 ล้านเจ้าของเขาไม่ขายให้คุณนะ ใช่นี่ทำไปก็ใช้เวลาคันนี้ทำเกือบ2 ปีอันนี้ก็ดับเบิลแคปนี่ก็หายาก นี่เราเป็นแคปหายากหน่อยเป็นหน้า V ดับเบิลกระจกหน้าเป็นซาฟารีอันนี้เอามาทำสีใหม่ ตกหน้าแบบกระดกออกมาได้ ใช่ แต่สีนี้มันเป็นสียอดนิยมของโฟโต้จ ใช่ ริงๆนะ คันนี้เสน่ห์ของเขาจริงๆ มันคือรุ่นคาร์บิโอเลต ใช่ รุ่นเปิดประทุนที่เขาบอกว่ามันหายาก ใช่ ๆมาก คันนี้ทำไป8 ปีที่แล้วแล้ว ๆแต่มันยังกริปอยู่เลยนะ ไม่ก็ได้ใช้เท่าไหร่ แล้วผ้าประทุนแบบสวยงามรถแบบไม่เคยโดนแดด ใช่ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ขับดีนะคันนี้เจ้าของอยู่สัตหีบ ปัจจุบันนี้ต้องถามต้นแบบว่ารถโฟล์คเนี่ยมันรุ่นไหนที่เขาบอกว่ามันได้รับความนิยม จริงๆถ้าส่วนตัวผมนะผมว่ารถโฟล์กสวยทุกรุ่นพี่โบ๊ทส่วนมากคนที่เขาชอบรถโฟล์กก็รู้สึกว่ามันมีความหลังกับเขามากกว่าเพราะรถมันเป็นรถที่มันยาวนะแบบ มันเป็นรถ คันนี้เคยนั่งตั้งแต่ตอนเด็กรุ่นนี้ชอบมากคันนี้รถพ่อมาก่อนอะไรเงี้ยผมว่าเขาจะผูกพันเยอะขึ้นนะคันนี้เป็นรถของน้องผมตอนน้องผมเด็กๆใช่ป่ะก็มันแบบว่าไปซื้อต่อพี่เขามาพี่เขาบอกว่าไว้โตค่อยขี่น้องผมตอนเด็กๆก็ส่งข้องใจว่าทำไมต้องโตแล้วจึงจะได้ขี่คันนี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าคันนี้มันแรงมากน้องผมก็ฝังใจกับไอ้รถคันนี้แล้วอยู่ดีพี่ชายเขาขายให้เขาก็เลยไปเอาพี่คนละแม่นะเขาก็เลยขายให้แล้วก็ไปเอามาเสร็จปุ๊บก็เอามาเก็บไว้ก็ขี่ครั้งเดียวแหละแล้วเขาไม่ได้ขี่เลยเขาก็ยังตอบคำตอบตัวเองไม่ได้ว่าไว้โตแล้วค่อยขี่เนี่ยเขายังไม่เข้าใจเลยเขาให้มาเลยเขาบอกว่าคันนี้สเปคเครื่องมันเป็นพิเศษมากนะเป็นเครื่อง1,500เพราะมันเป็น67ไงก็คือความหมายคือแบบว่ามันเป็นรุ่นหายากเป็นปี67รุ่นที่มันร่วมสมัยคือไฟหน้าเป็นตาตั้งแต่ยังเป็นกลชนรั้วอยู่อันนี้เขาใช้มาซึ่ง40 ปีที่แล้วพี่ก็สภาพนี้แหละจนไปถึงตอนนี้ก็ยังสภาพนี้ตอนนี้เขาบอกว่าที่นี้กำลังมา ใช่พี่ จากที่มันเคยลงมาเหลือราคาคันละ5-6 หมื่นบาท ใช่ตอนนี้ ปัจจุบันนี้3-4 แสนเข้าไปอีกแล้ว ใช่ขึ้นละเพราะว่าคนหามาใช้เป็นเที่ยวกันเนี่ยพี่เนี่ยอย่างนี้ก็ทำเต็มนะ คันนี้เหรอครับ คันนี้พี่ ซิงโคร ใช่คันนี้เป็นซิงโครขับ4แต่อันเนี้ยไฟหน้าแต่งแล้วเนี่ย ใช่เป็นไฟหน้าตัวแอฟริกาพี่มันจะเป็นไฟหน้ากลมๆสีดวง โอ้คันนี้มาครบเลยนะ อันนี้มีรีโมทเลยนะพี่เปิดไฟติดเป็นรีโมทเปิดตุ๊บเลย เอาเหรอฮะอ๋อเวลาที่เราขึ้นไปนอนไอ้พวกนี้ก็คือจะขึ้นไปรับลมให้เราได้เลยถูกไหมขึ้นไปสามารถ นี่ก็จะมี ขึ้นไปนอนข้างบนได้ ซิงค์ล้างจาน อ่า อันนี้ก็จะมีชุดครัวพี่เก็บของอะไรเงี้ยนี่ก็มีโต๊ะทำงานนี่ก็ดึงมาได้ หมุนออกมาฟึ๊บ ใช่หมุนออกมาได้แล้วก็นี่ก็เป็นเตียงนอนดึงมาปุ๊บก็จะเป็นที่นอนได้ก็จะนอน โอ้โหคือจริงๆอ่ะ2 คนสบายๆเลยนะ ใช่ สามารถใช้ชีวิตอยู่ อันนี้ก็เป็นที่ไว้ปีนขึ้นไปข้างบนก็เป็นที่นอนนะดึง อ่า แล้วก็เป็นที่ ใช่ นน เขาบอกมันดึงลงมา ใช่ แล้วก็สามารถนอนได้อีก ใช่ 3 คนข้างบน2 คนฝรั่งนะไม่ใช่2 คนไทยด้วยนะ ใช่แล้วก็มีนี่ก็จะเปิดม่านได้ รับลม คือคุณสามารถไปใช้ชีวิตได้เลยโดยที่แบบว่าคุณไม่ต้องเช่าโรงแรมอยู่ ใช่ครับ คุณไปจอดรถทำแคมปิ้งตรงไหนก็ได้ นี่คือเขาบอกว่ามันคือไลฟ์สไตล์ที่กำลังฮิตที่สุดในตอนนี้ ใช่คือตอนนี้กระแส กระ แคม แส ปิ้ง มัน แร มาง แล้วก็มีออนนิ่งข้างๆด้วยนะ ใช่มีออนนิ่งด้วยไอ้ข้างๆมีปลั๊กไว้แบบ มีปลั๊กแบบสีโฟมเข้ามา ใช่ เสียบ นะครับ เนี่ย นี่มาแบบนั่นเลยนะมีแก๊สมีน้ำมีอะไรทุกอย่างเลยนะโซล่าร์โอ้โหที่เสียบมาไว้แบบเตรียมมาให้ทุกอย่าง คันนี้ปัจจุบันนี้มันมูลค่าประมาณเท่าไหร่ ไอ้ซิงโคเดี๋ยวนี้คันก็ไป7-8 แสนได้มั้งนี่ซิงโคแล้วก็มาทำหลังคาทำนี่ไปประมาณ3 แสนกว่าบาททำอินทีเรียก็1,000,000 กว่าบาทพี่เสียงเครื่องนี่
เป็นเครื่อง Subaru 6 สูบ EZ แล้วก็มาคันนี้มันเป็นแรดลุก ร้านลุกอันนี้สีสนิมพี่เขาเรียกสีสนิมไอ้คันนี้เป็นไว้ขนของพี่ไว้ใช้ที่อู่นี่แหละรถญาติให้มาแต่ก่อนเขาขายมาแหละขายมา100,000 กว่าบาทมั้งแล้วมันซ่อมไป200,000 กว่า ก็เลยไปบอกว่ามันซ่อมไปก็200,000 กว่าแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นเอาไปเลยแล้วกันให้ ยกให้เลย ญาติกัน ที่เกียจเป็นหนี้แล้วอันนี้มันเป็นแบบนี่มันทรงแบบรถพยาบาลเลยเนี่ย ใช่ก็เอาพยาบาลมาใส่แล้วก็ติดนี่เลยไบโอฮัสซาร์ดเลย อันนี้ก็แบบทำเล่นไปเรื่อย อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ ใช่ไหมมันเป็น ใช่ T2 ตัว อันนี้เป็นเกี เกี ย ย ร์ ร์ อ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  โต้ โต้ อันนี้เครื่องซูรุเทอร์โบ 2,000 เทอร์โบ โอ้โห ไว้ไอเนี่ยก่อนแนวแต่งเป็นแนวป๊อต เพราะไอ้ P3 ก็เป็นไอ้ปอร์เช่ก็ทำเป็นรถไอ้ไว้ รถเซอร์วิส ใช่คันนั้นหายากพี่โบ๊ทซูเปอร์กระจกโค้ง ซุปเปอร์กระจกโค้ง กระจกหน้ามันจะเอียง ใช่ โค้ง จะ ๆลาดๆหน่อยนะ อันนี้ครับพี่โบ๊ทจะมีแมนนวลกับบุ๊กเซอร์วิสเลยคันนี้ครบตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงเลย โอ้โห นี่แมนนวลมัน แทบไม่เคยเห็นเลยเนี่ย อันนี้คือหนังสือคู่มือการใช้งานนะ ใช่บุ๊กแมนนวลแล้วก็นี่เป็นบุ๊กเซอร์วิสที่เป็นเลขตัวถังนี้แล้วก็เลขเครื่องนี้ตั้งแต่ป้ายแดงเลยเนี่ยออกจากบริษัทประชายนข้อของคุณชาย ใช่ แล้วก็แต่ก่อนมีคูปองด้วยนะนี่มีคูปองด้วยนี่คุยคูปอง คูปองที่ให้แบบว่าไว้เซอร์วิสเท่าไหร่อะไรเงี้ยมีเจ้าของเขาเก็บไว้หมดเลย เจ๋งนะ อย่างคันนี้ โจทย์หมดเลยมีวินนัมเบอร์ราคาสู้จอขายไม่ได้นะจอขายแพงกว่า แต่แค่ว่าถ้าผู้ใหญ่เขาจะชอบรุ่นนี้ เพราะว่ามันเป็นคอยสปริงข้างหลังเป็นเพาลอยมันจะขับนิ่มนวลกว่า มันจะนิ่มนวลกว่าทุกรุ่น ใช่สเปคบ้านเราเครื่องใหญ่สุด 1,300แต่ถ้าเป็นเมืองนอกจะเป็น 1,600อันนี้ภายในเดิมไม่ได้ทำเหมือนกันแต่ทำสีมาแล้ว ถ้าเดินอ้อมกลับไปนี่ก็ยังมีรถอีกเป็นไม่รู้อีกเท่าไหร่เหมือนกันนะ91การาใช่ไหมฮะ ครับ ใช่ไหมคือยังมีรถลูกค้าที่มาฝากซ่อมไว้ตรงนี้อีก ใช่ด้านหลังเป็นอู่สี อ๋อข้างหลังเป็นอู่สีเหรอครับ ใช่ครับ นี่คือรถที่แบบว่ารอทำ ใช่ เข้าคิว ใช่ รอที่จะแบบว่า ไปพ่นสีทีนี้เคาะแต่งทรงเนี้ย อันนี้ จัด คือ ทรง จัดทรงอยู่ว่า ก่อน งั้นเถอะว่าทุกอย่างเป๊ะไปตามที่โรงงาน แล้วก็ ออกมา เราเนี่ยกันชนมันต้องตรงเป็นเส้นตรงเนี้ยคิ้วต้องตรง อืม อันนี้ก็สร้างมาเลยเงามาก เปลี่ยนหลายชิ้นนะเนี่ยนี่จัดทรงก่อนแล้วก็ต้องตัดเปลี่ยนเพราะมันผุเยอะ อันนี้สัญญกรรมเลยต้องซื้ออะไหล่มาเพื่อตัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีเคาะมันก็ไม่ได้เนี้ยบ100%เนี่ยต้อง เพราะ ตัด มันก็จะเป็นปูดๆนิดหน่อย ใช่ เพราะว่านี่มันกินเข้าไปในผิวแล้วอ่ะคันนี้นี่อารมณ์แบบ เปลี่ยนจนหลังคาเลย มันเป็นแบบ ผุเลย ลักษณะเหมือนไปเกาหลีเลยคันนี้ อันนี้เป็นซิงโครตู้ทึบ อันนี้พี่ชอบตู้ทึบเนี่ยคือมันหน้าตาเหมือนรถเซอร์วิสพอร์เช่เลย ใช่เป็นทึบโรงงานด้วยทึบแท้แล้วก็เขาเลยเอามาไล่ป่าผุใหม่เก็บดีเทลใหม่ ผมยืนดูว่าของเล่นคุณเยอะจริงๆนะต้นโฟกเทลเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆมันของเล่นเยอะมากเลยนะเนี่ยแล้วผมดูแล้วคุณมีงานให้ทำอีก5 ปีแบบไม่มีวันหยุดอ่ะ ใช่อีกนานเลย ใช่ไหมขอไปดูรถต้นหน่อยดีกว่าอันไหนที่แบบว่าต้นคิดว่ามันเป็นรถคันที่แบบว่าคันโปรดของคุณดีกว่า ปอร์เช่พี่ คันนั้นเลยอ่ะไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูรถ 912 คันกิวของต้นดีกว่านะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันคันนี้ต้องบอกว่านี่คือรถคันโปรดของคุณต้นเลยว่างั้น ครับ 911 กาลาเขาบอกว่ามาโฟกเทลก็ต้องเห็นรถคันนี้นะ 912 คันเนี้ฮอนกริลพอร์เช่911 อันนี้รถเป็นเครื่อง 1.6 แล้วก็เป็น 912S ปี 66 จริงๆ บ้านเรามันหายากมากนะ 912S เนี่ย คันเนี้ยบอกว่ารีโซลมาเต็มขั้น ก็เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนยันน็อตเลยพี่น็อตนี่ใหม่หมดเลยเปลี่ยนหมด น็อตต้องเป็นน็อตแท้หมด ใช่คันนี้เปลี่ยนน็อตแท้หมดเปลี่ยนอะไรหมดเลยคันนี้ที่ได้คือได้หลังคาที่เป็นแหลกท็อปคือผมเป็นคนชอบรถโฟล์คที่เป็นแหลกท็อปนั่นอยู่แล้ว ราคาถลก แล้วมาเจอคันนี้ปุ๊บใช่เลยพี่โบ๊ทแบบว่า ถูก เฮ้ยแม่งสไตล์ผมเลยนี่หว่า ใช่ป่ะ ใช่เป็นหลังคาแหลกท็อป และหลังคาชิ้นเนี้ย ใช่ นะ ทำมาจากอัง จ กฤ ริ ษ งๆมันก็คือซันรูฟสมัยก่อน ใช่ แล้วเขาบอกว่ามัน ครบ คือ เล เม ย นนวลของมัน จะมีเพจหมดเลยพี่มาจากอังกฤษอันนี้ เออ รีโซอย่างอังกฤษทั้งคันหลังคาเขาเจาะมาเลยตั้งแต่นอกเลย โอ้โห แล้วก็ตัวถังสวยมาก นี่ตัวถังแบบ ตัวถังคม คม กริปเลย สันเสริญมาแบบว่า
ดูเนี่ยมันคมแบบ ใช่ เดินเงาสวยเลยนะ แล้วมันมาแบบ แล้วก็รอยสปอร์ตดีเทลรถมันครบเลยอ่ะแบบสปอร์ตตัวถังแบบเป็นอาร์คเลยอ่ะคันเนี้ยเนี่ยต้นเปิดพี่บนผมเลยชอบคันนี้ด้วยสภาพตัวถังที่มันแบบในรถปี6 กว่าแล้วยังแบบเนี่ยต้องให้ดู มันหาดูไม่ได้แล้วนะของพวกเนี้ยนี่นะขึ้นเป็นเม็ดเลยนะ ขึ้นเป็นเม็ดเลยไหมวันนี้ อ แล้วเพจอยู่ครบแล้วก็ตัวถังไอ้เลขตัวถังก็คมอะไรเงี้ยครับแล้วก็น็อตนี่แท้ทุกตัวเบิกใหม่ทรงสวย แล้วก็มันเป็นรถคันที่ผมขับแล้วน้ำตาไหลเลยพี่โบ๊ท แล้วทำไมอ่ะ จริงผมยังเคยขับแล้วน้ำตาไหลเลยคือผมมีปอร์เช่หลายคันนะ เออ ผมก็มีเกือบทุกรุ่นแล้วล่ะ แต่มาขับแล้วก็รู้สึกคันเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่เลยด้วยแบบเครื่องมันก็ไม่ได้แรงจนที่มันแบบว่าขับลำบาก ไม่ได้แรงปี๊ดป๊าด ใช่มันขับง่ายๆ มันไป ชิวๆ นิ่มๆของมันเรื่อย คัดเบียบง่ายๆ เบาๆ เครื่องลื่น ๆคันนี้มันจริงผมบอกว่าผมเดินเข้ามาครั้งแรกที่ผมเดินเข้ามาในโฟล์คเทลนะมันสะดุดตาพี่ก็แบบปุ๊บก็จอดรถเลี้ยวฟับเข้ามาแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นของที่วันนี้หาฮอนกริลในบ้านเราสวยๆมันหายากมากนะคือบ้านเราตามปัจจุบันนี้เขาบอกว่าฮอนกริลในบ้านเราก็มีเล่นกันพอสมควร ๆ ใช่ครับ แล้วก็เริ่มมีเยอะขึ้นในตลาด แต่เขาบอกว่ารถที่จะผ่านการ restoration แบบเนียบๆงานแบบระดับ A บวกเนี่ยมันน้อยมากๆเลยบ้านเราค่า restoration คันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะต้องมีหลายล้านบาทนะคุณผู้ชม รู้สึกพี่ก็ส่งบินมาให้ประมาณ3 ล้านพี่ค่าซ่อม แต่ปัจจุบันนี้ก็บอกว่าราคามันไปไกลมากนะคราวนี้เราไม่พูดถึงราคามันแล้ว ครับ มันบอกว่าราคามันอยู่ที่ความพอใจของคนขายละต้องบอกว่าจริงๆหลายๆรุ่นนะโฟล์กเองก็ตามคาร์มันเกเองก็ตามผมบอกว่าอย่างวันที่ผมเดินมาขอซื้อรถคุณต้นอ่ะคุณต้นบอกว่าเอ๊ะไม่มั่นใจว่าผมจะดูแลมันนะก็ไม่ขาย ใช่พี่ ใช่ไหมฮะ นี่มันคือความรักความชอบแล้วมันเป็นการส่งต่อเหมือนกับคนที่เรารักคนหนึ่งสุดท้ายผมอยากให้ต้นฝากอะไรถึงแฟนๆรายการที่เขาดูเปิดโปงโรงรถหน่อยแต่ว่าแรงบันดาลใจของหลายๆคนที่เขาอยากได้ เริ่มเล่นรถอย่างเงี้ยในมุมมองของต้นนะ ก็เริ่มจากรถถ้าถามต้นนั้นต้นชอบตั้งแต่เด็กอ่ะเราเห็นแล้วเราเคยนั่งตั้งแต่เด็ก เรารู้สึกว่าเฮ้ยรถแบบนี้มันเหมือนเราผูกพันตั้งแต่เด็กอะพี่ผมนั่งรถโฟล์คครั้งแรกก็ตั้งแต่เด็กนะพี่นั่งแล้วก็ชอบไปมีรถใหม่ก็มันก็เป็นรถใช้งาน แต่มันก็ไม่ได้ผูกพันเพราะว่าเราไม่ได้ผูกพันถึงแบบว่าต้องคอยดูแลเหมือนรถเก่าพี่มันดูแลบ่อยอะใช่ไหมถ้าเราจะมีรถเก่าสักคันหนึ่งเงี้ยมันก็ต้อง ให้ความรัก ให้ความรักเขาเยอะ แล้วก็ หน่อย ต้องบอกว่าจริงๆแล้วรถบางคันเนี่ยถ้าถามว่าอาจจะยังเติมเต็มความรักไม่พอ ใช่ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถ้าเกิดมาอยู่ในมือของเราคิดว่าเราต้องให้ความรักเขาอยู่เต็มที่เอาละคุณผู้ชมนี่คือบทสรุปของภาพรวมๆที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูร้านโฟล์คเทลนะแล้วก็อู่ 911 Garage นี่คืออู่รถโฟล์คกับปอร์เช่ถ้าวันนี้คุณจะหาของเล่นเยอะๆคุณจะมาดูคนที่ทำ1 ถึง 10 คนเดียววันนี้ผมว่าคุณมาที่นี่คุณไม่ผิดหวัง เพราะที่นี่รองรับคุณได้หมดทุกอย่าง วิ่งหาของให้ทำให้ทุกอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมมีรถพวกนี้อยู่ในบ้าน หรือว่าอยากจะบูรณะหรืออยากจะมีความครอบครองรถอย่างนี้สักคันหนึ่งมาหาก็ได้ครับ ที่ร้านโฟล์คเทลบางแวกจรัญสนิทวงศ์หรือว่าที่อู่ 911 Garage นั่นเองนะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณต้นครับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะที่ต้องบอกว่าอนุญาตให้ผมเข้ามาถ่ายทำรถของท่านเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมมอบนะฮะเป็นวอชเชอร์นะครับแล้วก็แว่นเด็กฟันกราเซสนะฮะนี่ไม่ใช่แค่แฟชั่นเท่ๆนะใส่ขับรถนะคุณต้นนะ ขอบคุณครับ ใส่ขับฮอนกริลวันนี้หล่อมากนะฮะแล้วก็เป็นบัตรทำแพ็กเกจเป็นดีเทลลิ่งนะครับของอู่สปีดการาจนะครับที่เส้นเกษตรนวมินทร์นะครับ ขอบคุณครับ มากครับเอาละครับวันนี้คุณผู้ชมครับขอบคุณซีเทคครับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่อัจฉริยะจากประเทศสวีเดนขอบคุณสีกาซูลิดครับสุดยอดเทคโนโลยีสีพ่นซ่อมรถยนต์จากประเทศเยอรมนีนะฮะขอบคุณมิสซิลี่นะครับส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยนะฮะมีทั้งรูปแบบแสดงความยินดีแล้วก็ไว้อาลัยนะครับติดต่อนะฮะ029708000นะครับขอบคุณแว่นเด็กฟันกราเซสนะฮะไม่ใช่แค่แฟชั่นเท่ๆใส่ขับรถได้ดีมากแล้วก็สบายตาด้วยนะครับคุณผู้ชมสุดท้ายขอบคุณ Speed Garage by Hotel นะฮะสถานที่รับฝากจอดรถนะครับถนนเกษตรนวมินทร์นะฮะเลยแยกลาดพร้าวมานิดเดียวนะครับเอาละครับวันนี้รายการก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะฮะโฟล์คเทลแล้วก็911 Garageอีกครั้งหนึงขอบคุณครับต้นครับเราสองคนลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ใน EP หน้าเดี๋ยวเราไปดูฮะเราจะไปเปิดของใครอีกไปชมกันได้ครับ
และคุณจะรู้ว่าที่สุดของโลก อยู่ที่นี่ประเทศไทย